สวัสดีทุกท่านนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนี่ย้อนกลับไปดูวีรกรรมของโซโลที่มาป่วนไว้ในวาโนะคนนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างก็มาดูกันนะผมแต่ในวันนี้ผมไม่ได้เอามาทั้งหมดนะครับเลือกเอามาเพียงแค่15วีรกรรมของโซโลในวาโนะคนนี้เท่านั้นเริ่มจากวีรกรรมแรกของโซโลก่อนเลยก็คือก่อเรื่องวุ่นวายทั้งที่พวกคินเอมอนนั้นให้แทรกแซงกันแบบเงียบๆก็คือตั้งแต่ตอนที่เข้ามาในวาโนะพวกคินเอมอนเนี่ยครับได้มอบหมายให้โซโลนั้นใช้นามว่าโซโลจูโร่ทำหน้าที่ในการหาข้อมูลในเมืองหลวงดอกไม้แบบเงียบๆแต่โซโลนะครับก็เดินดุ่มๆไปจนถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนร้ายฆ่าคนโซโลก็เลยถูกผู้พิพากษานั้นสั่งให้ลงโทษโดยการคว้านท้องตัวเองด้วยมีดเล่มเล็กๆแต่โซโลนั้นก็ดันได้กลิ่นเลือดจากตัวผู้พิพากษาโซโลนั้นก็เลยรู้ว่าแท้จริงแล้วคนที่เป็นคนฆ่าก็คือผู้พิพากษาแล้วโยนความผิดนั้นให้โซโลนั้นก็เลยใช้มีดที่จะคว้านท้องนั่นแหละต่อสู้กับพวกซามูไรแล้วก็ฟันแสกหน้าผู้พิพากษาด้วยมีดสั้นนั้นแต่การฟันของโซโลนะครับมันรุนแรงมากๆขนาดที่ฟันศาลาจนขาดไปด้วยเลยต่อมาก็จะเป็นวีรกรรมที่2ก่อเรื่องวุ่นวายจนไคโดนั้นรู้ว่ากลุ่มหมอกฟางเนี่ยมาที่วาโนะคนนี้ซึ่งครั้งนี้ก็หนักขึ้นไปกว่าเดิมหลังจากที่โซโลนะครับหนีออกมาจากเมืองหลวงเพราะถูกทางการนั้นประกาศจับพอเดินเยอะๆเนี่ยก็เริ่มหิวเหล้าขึ้นมาจนมาเจอกับลูกน้องของไคโดที่กำลังไล่ตามจับโอซิรุโซโลนั้นก็เลยเข้าไปช่วยจัดการให้ซึ่งลูกน้องของไคโดนะครับก็มีเหล้าติดตัวมาพอดีโซโลนั้นก็เลยรีบไปซดเหล้านั้นเดี๋ยวมันจะลงแดงตายซะก่อนและที่นั่นเองก็เลยทำให้โซโลนั้นได้เจอกับลูฟี่อีกครั้งหลังจากที่แยกจากกันเพราะว่าลูฟี่นั้นเพิ่งมาถึงวาโนะหลังจากที่ไปตามซันจิที่เกาะบิ๊กมัมแล้วจากนั้นพวกโซโลก็ได้เจอกับฮอคินที่กลายเป็นดาราเด่นลูกน้องของไคโดก็เลยเกิดการต่อสู้กันขึ้นซึ่งโซโลก็ได้ฟันแสกหน้าฮอคินนั้นไป1ทีแต่ก็ต้องรีบหนีเพราะว่าโอทามะนั้นไม่สบายต้องพาโอทามะนั้นไปรักษาแต่ฮอคินเนี่ยก็ไม่ยอมให้หนีไปง่ายๆสร้างหุ่นฟางขนาดยักษ์ไล่ตามพวกโซโลมาโซโลนั้นก็เลยโชว์เทพจัดการหุ่นฟางยักษ์ของฮอคินซะเลยซึ่งแน่นอนครับว่าการต่อสู้ในครั้งนี้ฮอคินนั้นได้รายงานให้พวกไคโดนั้นได้รู้ว่าพวกกลุ่มหมวกฟางนี่มาที่วาโนะคนนี้วีรกรรมที่3นะผมก็คือถล่มฐานทัพของโฮนเดมแล้วก็ขโมยเสบียงไปให้พวกชาวบ้านที่อดอยากในครั้งนี้นะครับพวกโซโลได้ตามไปช่วยโอทามะที่ถูกลูกน้องของโฮนเดมนั้นจับตัวไปแน่นอนว่าไม่ได้มาช่วยแบบเงียบๆถล่มฐานทัพของโฮนเดมนั้นจนราบคาบแล้วในตอนนั้นนะครับสปีดเนี่ยก็นำเรือขนเสบียงมาพอดีพวกโซโลนั้นก็เลยชิงเรือขนเสบียงนั้นเพื่อที่จะเอาไปให้กับพวกชาวบ้านที่อดอยากและในครั้งนี้นะครับก็เลยทำให้ลอนั้นโมโหให้กับโซโลมากกว่าเดิมเพราะว่าก่อเรื่องวุ่นวายครั้งแล้วครั้งเล่าและวีรกรรมที่4นะครับโซโลนั้นก็หลงทางทั้งที่อยู่บนหลังของโคมาจิโยะแถมยังคิดว่าพวกลูฟี่น่ะเป็นคนหลงทางอีกนะมันไม่ได้หลงนะโซโลมันคิดว่างั้นซึ่งโซโลนะครับก็หลงทางไปจนถึงแคว้นคิบิและได้เจอกับยาสึอิเอะที่ตอนนั้นใช้ชื่อว่าโตโนะยาสึจนได้เจอกับชาวเมืองเอบิสึที่หัวเราะกันทั้งเมืองทั้งที่อดอยากจะตายอยู่แล้วและที่เมืองเอบิสึนะครับโซโลนั้นก็ถูกขโมยดาบชูซุยไปวีรกรรมที่5นะครับผมก็คือตามไปเอาดาบชูซุยคืนและช่วยฮิโยริน้องสาวของโมโมะหลังจากที่รู้ว่าชูซุยนั้นถูกขโมยไปโซโลเนี่ยก็ไล่ตามไปจนถึงแคว้นลิงโกซึ่งคนที่ขโมยดาบไปก็คือกิวคิมารุก็เลยได้ต่อสู้กันเพื่อที่จะเอาดาบคืนแต่ขณะเดียวกันนะครับฮิโยริกับโตโกะนี่ก็ได้ถูกนักล่าคามาโซนั้นไล่ตามมาฆ่าพอดีโซโลนั้นก็เลยเข้าไปช่วยแต่กิวคิมารุนี่ก็ใช้ทีเผลอเข้ามาก่อกวนในตอนที่ต่อสู้กับคามาโซโลนั้นก็เลยถูกเคียวของคามาโซนั้นเสียบเข้าให้แต่สุดท้ายนะครับโซโลนั้นก็จัดการคามาโซลงได้ส่วนตัวเองนั้นก็บาดเจ็บหนักอยู่เหมือนกันก็เลยหมดสติไปกิวคิมารุนี่ก็เลยใช้โอกาสนี้หนีไปส่วนโซโลนี่ก็ได้ฮิโยริเป็นคนที่จะทำแผลให้พอได้สติขึ้นมาก็เลยรู้ว่าแท้จริงแล้วฮิโยริก็คือน้องสาวของโมโมะส่วนวีรกรรมที่6นะผมก็คือเปิดตัวต่อหน้าศัตรูเป็นจำนวนมากเพื่อเข้าไปช่วยโอโตโกะในงานประหารยาสึอิเอะนะครับหลังจากที่รู้ว่าพ่อจะถูกประหารโอโตโกะนั้นก็วิ่งไปที่ร้านประหารทันทีซึ่งพวกโซโลนี่ก็วิ่งตามหลังไปจนถึงร้านประหารแต่เมื่อไปถึงนะครับยาสึอิเอะนั้นก็ถูกประหารต่อหน้าพวกโซโลและโตโกะซึ่งในตอนนั้นโซโลได้เห็นพวกโอโตโกะแล้วก็พวกชาวเมืองเอบิสึนั้นพากันหัวเราะกับการตายของยาสึอิเอะก็เลยทำให้โซโลนั้นโมโหเป็นอย่างมากแต่ฮิโยรินั้นได้บอกกับโซโลว่าพวกชาวเมืองเอบิสึได้กินผลสมัยที่ผิดพลาดเข้าไปก็เลยถูกช่วงชิงอารมณ์อื่นไปเหลือเพียงแค่หัวเราะอย่างเดียวและในตอนนั้นเองโอโรจินี่ก็ได้มาเจอกับโอโตโกะก็เลยคิดที่จะฆ่าโอโตโกะโทษฐานที่หัวเราะเยาะโอโรจิโซโลกับซันจิก็เลยเข้าไปช่วยโอโตโกะเอาไว้และเปิดเผยตัวต่อหน้าศัตรูเป็นจำนวนมากก็เลยถูกล้อมเอาไว้ต่อมาวีรกรรมที่7พยายามฆ่าโชกุนโอโรจิในตอนนั้นนะครับโซโลนั้นโกรธมากที่โอโรจินั้นสั่งประหารยาสึอิเอะโซโลนั้นก็เลยเข้าไปโจมตีโอโรจิแต่ก็ถูกเคียวชิโร่นั้นเข้ามาขัดขวางเอาไว้ก็เลยทำให้โอโรจินั้นหนีไปได้และในตอนนั้นฮิโยริก็กำลังจะถูกกลุ่มนินจาโอนิวะบังนั้น
นั้นเล่นงานอยู่พอดีโซโลนั้นก็เลยเข้าไปช่วยเพื่อพาเธอหนีเข้าป่าทำให้ซันจินั้นอิจฉาเล่นๆแต่ก็ถูกกลุ่มนินจาโอนิวาบังนั้นไล่ตามมาโซโลก็เลยจัดการพวกนั้นไปหลายคนแล้วก็มานอนพักเหนื่อยใกล้ๆกับฮิโยริอยู่ในกระท่อมวีรกรรมที่8ยอมปล่อยดาบชูซุยซึ่งหลังจากที่โซโลนะครับพาฮิโยรินั้นหนีมาจากพวกกลุ่มนินจาโซโลนั้นก็กลับมาตามเอาดาบชูซุยนั้นคืนจากกิลคิมารุอีกครั้งซึ่งในตอนนี้นะครับโซโลก็ได้เล่นงานกิลคิมารุนั้นจนลงไปนอนกองอยู่ที่พื้นแต่แล้วคาวามัตสึก็ได้เข้ามาขวางแล้วในตอนนั้นนะครับพวกลูกน้องของไคโดก็ได้ตามมาแก้แค้นกิลคิมารุอยู่เหมือนกันเพราะว่าพวกมันก็ถูกกิลคิมารุนั้นขโมยอาวุธไปเหมือนกันกิลคิมารุนะครับก็เลยถูกยิงไป1 นัดก็เลยทำให้พวกโซโลนะครับได้สู้กับพวกลูกน้องของไคโดส่วนกิลคิมารุก็อาศัยจังหวะนี้หนีไปอีกครั้งซึ่งโซโลเนี่ยก็ไล่ตามไปจนถึงที่เก็บดาบจำนวนมากที่กิลคิมารุนั้นขโมยไปเก็บไว้ซึ่งโซโลนะครับก็พยายามที่จะหาดาบชูซุยของเขาแต่มันก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ส่วนฮิโยริที่ได้รู้แล้วว่าดาบที่โซโลต้องการตามหาก็คือดาบชูซุยซึ่งมันเป็นสมบัติชาติของวาโนะฮิโยรินี่ก็เลยให้โซโลนั้นคืนมันให้กับวาโนะเดี๋ยวเธอจะมอบดาบเล่มใหม่ให้กับโซโลซึ่งเคยเป็นดาบของโอเด้งเอ็นมะซึ่งตอนแรกนะครับโซโลนี่ก็อิดออดอยู่เหมือนกันแต่สุดท้ายโซโลก็ยอมปล่อยให้ชูซุยนั้นกลับคืนสู่วาโนะวีรกรรมที่9นะครับบุกเกาะโอนิงาชิมะทางประตูหน้าตรงๆทั้งที่พวกคินเอมอนแล้วก็พวกรอนะครับยังประชุมปรึกษาหารือวางแผนกันอยู่ว่าจะบุกไปทางไหนแต่พวกโซโลนะครับก็บุกไปเปิดตัวอย่างอลังการเพราะว่าโซโลนะครับก็อยากที่จะทดสอบดาบเอ็นมะแบบจริงๆจังๆอยู่เหมือนกันแต่จุดประสงค์อีกอย่างของโซโลก็คือเหล้าเพราะว่าได้กลิ่นเหล้านั้นลอยโชยมาอยู่แต่ไกลวีรกรรมที่10นะครับบุกไปเงียบๆในรูปแบบของโซโลหลังจากที่ปลอมตัวแต่งชุดเหมือนกับลูกน้องของไคโดด้วยพลังของคินเอมอนพวกโซโลนะครับก็ได้แทรกแซงเข้ามาในกลุ่มร้อยอสูรนั้นแบบเนียนๆแต่วันในตอนนั้นนะครับลูฟี่นี่ดันหัวร้อนเพราะว่าถั่วแดงต้มก็เลยเสียงดังเอะอะโซโลเนี่ยครับก็เลยมาพูดเตือนลูฟี่ว่าทำตัวเงียบๆไม่เป็นหรือไงแต่การปรากฏตัวของโซโลนี่มันฟันตึกขาดทั้งตึกเลยคือแบบเงียบมากแต่พอรู้ว่าลูกน้องของไคโดนะครับเอาถั่วแดงนั้นมาละเลงเล่นก็เลยทำให้โซโลนั้นโมโหตามลูฟี่ไปอีกคนก็เลยกระทืบลูกน้องของไคโดนั้นไปหลายคนก็เลยทำให้แผนแตกตอนนี้พวกไคโดนั้นรู้แล้วว่าพวกกลุ่มหมวกฟางนี่บุกเข้ามาพวกโซโลนะครับถูกล้อมไปด้วยกลุ่มของไคโดแถมยังถูกอาโพนั้นโจมตีแบบงงๆอีกว่ามันโจมตีมาทางไหนวะซึ่งลูฟี่นะครับก็โดนอาโพโจมตีเหมือนกันโซโลนั้นก็เลยอุ้มลูฟี่นั้นพาหนีไปตั้งหลักก่อนวีรกรรมที่11ชิงยาแก้ไวรัสอสูรเยือกแข็งซึ่งในตอนนั้นนะครับควีนนี่ได้ใช้ไวรัสอสูรเยือกแข็งนี่กับพวกซามูไรแล้วก็ลูกน้องของมันด้วยและหนึ่งในนั้นที่ถูกไวรัสอสูรเยือกแข็งก็คือชอปเปอร์แต่ยาแก้ไวรัสควีนนะครับมันทำขึ้นมาเพียงแค่หลอดเดียวแล้วคนที่เก็บยานั้นไว้ก็คืออาพูซึ่งชอปเปอร์นะครับก็เลยบอกให้โซโลนั้นช่วยไปเอายาแก้ไวรัสนั้นมาให้หน่อยโซโลนะครับก็เลยไล่ล่าอาพูจนได้ยาแก้ไวรัสมาให้ชอปเปอร์และช่วยคนได้เป็นจำนวนมากวีรกรรมที่12นะครับผมก็คือการชะลอการโจมตีประสาทของไคโดกับบิ๊กมัมหลังจากที่มันโก้ได้โยนโซโลนั้นขึ้นไปบนดาดฟ้าพวกโซโลนะครับก็ได้ต่อสู้กับไคโดและบิ๊กมัมซึ่งโซโลนี่ก็โชว์เทพอยู่หลายรอบเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการใช้ท่าผ่าเพลิงของคินเอมอนหรือจะเป็นการฟันด้วยดาบเอ็นมะจนทำให้ไคโดนั้นตกใจแล้วก็หลบการโจมตีของโซโลและที่สำคัญก็คือการชะลอการโจมตีท่าประสานของไคโดกับบิ๊กมัมซึ่งที่ใช้คำว่าชะลอครับก็เพราะว่าโซโลนั้นไม่สามารถที่จะหยุดท่าโจมตีประสานนั้นได้เพียงแค่ชะลอให้มันช้าลงนิดนึงเท่านั้นแต่ถ้าโซโลไม่ทำแบบนั้นนะครับพวกลูฟี่นี่ก็อาจจะหนีไม่ทันแล้วก็ถูกการโจมตีนั้นจนบาดเจ็บหนักจนอาจจะต่อสู้ไม่ไหวก็เป็นได้ซึ่งถึงแม้ว่าจะต้านไว้แค่แป๊บเดียวแต่โซโลนะครับก็บาดเจ็บหนักอยู่เหมือนกันคือบาดเจ็บหนักแหละเพราะว่ากระดูกหักไปหลายซี่เลยต่อมาวีรกรรมที่13โซโลนั้นทุ่มสุดตัวเพื่อช่วยลูฟี่และสร้างบาดแผลให้กับไคโดซึ่งการกระทำนี้ของโซโลนะครับผมก็คิดว่ามันเท่ดีนะก็คือในตอนนั้นนะครับลูฟี่นั้นถูกไคโดนั้นกระทืบสลบไปอีกรอบแล้วไคโดนี่ก็คิดที่จัดการลูฟี่นั้นให้มันเสร็จสิ้นสักทีโซโลนั้นก็เลยเข้าไปขวางโซโลนะครับก็ได้ทุ่มพลังที่เหลืออัดลงไปในวิชาก้าวดาบฟันเข้าใส่ไคโดจนเลือดสาดและในตอนนั้นเรื่องที่โซโลก็มีฮาคิราชันก็ได้ทำให้ไคโดนั้นสงสัยแกเองก็มีฮาคิราชันเหมือนกันเหรอแล้วโซโลนะครับก็ล้มลงไปและถูกไคโดนั้นฟาดกระเด็นหมดสติไปอีกคนวีรกรรมที่14ปลุกฮาคิราชันเพื่อจัดการคิง1 ใน 3ภัยพิบัติและนี่ครับก็คือการทุ่มสุดตัวอีกครั้งของโซโลหลังจากที่ได้ยาคืนสภาพของเผ่ามิงทำให้โซโลนั้นกลับมามีแรงต่อสู้ได้อีกครั้งแต่ผลข้างเคียงของมันก็คือหลังจากที่ยาหมดฤทธิ์มันจะทำให้โซโลนั้นบาดเจ็บมากกว่าเดิมอยู่หลายเท่าซึ่งคู่ต่อสู้ของโซโลก็คือคิงศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดใน3ภัยพิบัติได้ยังเป็นเผ่าลูนาเลียที่โดดเด่นเรื่องการโจมตีไม่เข้าซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆซึ่งโซโลเนี่ยก็ทุ่มพลังฟันเข้าใส่คิงอยู่หลายครั้งแต่คิงนี่ก็ไม่มีบาดแผลเลยด้วยซ้ำจนเมื่อโซโลนะครับจับทางได้ว่าถ้าคิงนั้นเพิ่มความเร็วการป้องกันของคิงนั้นมันก็จะลดลงแต่ถ้าฟันไม่รุนแรง
แรงมากพอก็อาจจะจัดการคิงลงไม่ได้โซโลนะครับก็เลยทุ่มสุดตัวใช้วิชา3ดาบมังกรมัจจุราช130จิตอาวรขุนศึกพยองมังกรทะยานฟ้าซึ่งท่านี้นะครับเป็นการโจมตีที่โซโลนั้นดึงเอาฮาคิราชันนั้นออกมาใช้ร่วมด้วยและมันนะครับก็สามารถจัดการคิงลงได้สำเร็จและวีรกรรมที่15หนีจากเนื้อมือของยมทูตหลังจากที่ยาหมดฤทธิ์นะครับความเจ็บปวดที่สุดแสนทวีคูณก็ได้โหมกระหน่ำเข้าใส่โซโลจนเกิดภาพหลอนเห็นยมทูตที่ถือเคียวอยู่ตรงหน้าแต่ในตอนนั้นนะครับโซโลนี่ก็หมดแรงจนไม่สามารถที่จะขยับตัวได้และหมดสติไปจนได้แฟรงกี้นั้นมาช่วยพาไปหาชอปเปอร์นั้นให้รักษาจนโซโลนะครับได้สติกลับขึ้นมาอีกครั้งถ้าเป็นคนทั่วไปบาดแผลขนาดนั้นนะครับคงตายหาไปแล้วล่ะแต่นี่เป็นลูกเรือของลูฟี่ก็เลยได้สกิลตัวละครหลักมาด้วยก็เลยรอดมาได้นั่นเองโอเคครับผมนี่ก็คือ15วีรกรรมของโซโลในวาโนะคนนี้ที่ผมได้รวบรวมมาให้ทุกท่านได้ดูกันว่าโซโลนั้นเคยไปก่อเรื่องวุ่นวายอะไรในวาโนะคนนี้บ้างก็ไม่ได้เอามาทั้งหมดหรอกครับเอามาเพียงแค่15เรื่องที่น่าจะถูกใจผมเท่านั้นแหละโอเคครับผมสุดท้ายนี้ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเรายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ